ตอนนั้นฝนตกมากแต่ทำไมเราถึงเลือกกินไอติมเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังตอนนั้นเราอยู่ที่มาเก๊าประจบกับที่พี่ฟ้าเนี่ยเสียอยู่พอดีเจ็บป่วยอยู่ต่างประเทศก็จะลำบากตอนนั้นไปขอเข้าห้องหลายๆร้านก็ไม่ให้เข้ามีร้านนี้นี่แหละใจเดียวคนไทยมากเราก็เลยสั่งไอติมเขาไปเขาบอกเขาชอบประเทศไทยถ้ามีโอกาสเขาจะไปอีกยืนคุยกับเราไปสักพักนึงเขาเนี่ยบอกว่าคนไทยใจดีใจกว้างเขาก็เลยใจดีกับเราบ้างแต่ว่าไอศครีมเขารสชาติไม่แย่เลยเขาบอกกับเราว่าเขาทำช็อกโกแลตเองนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เราคิดว่าเจอแล้วก็ประทับใจฟ้าไปมาเก๊ารอบนี้คือถ่าย16 ครั้งเลยหน้าตายิ้มแต่ดูเลยว่าเขาไม่สบายค่ะ